สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างจัมป์สูทนะคะเป็นจัมป์สูทแขนกุดคอเหลี่ยมนะคะสัดส่วนที่บวกค่อยเขียนไว้ตามตรงใต้คำอธิบายนะคะการบวกของสัดส่วนตรงนี้นะคะรอบอกนะคะถ้าไซส์ไม่ใหญ่มากถ้าอก31นะคะให้บวกอยู่ที่6เซนก็พอให้บวกหน้าอกของเราตามสัดส่วนของเรานะคะบวกรอบอกบวก6ถึง8ถึง10 cm ตามสัดส่วนของเราค่ะเอวบวก4ถึง5 cm สะโพกจะบวกอยู่ที่4ถึง5 cm นะคะสะโพกจะไม่บวกเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นปีกในส่วนของรักแร้นะคะแขนกุดบวก3เซนถ้าเป็นทำเป็นจัมป์สูทมีแขนเพื่อนๆก็บวกรักแร้อยู่ที่5ถึง6ถึง8เซนตามสัดส่วนของเรานะคะในส่วนของตรงนี้นะการสร้างแพทเทิร์นชุดพอดีตัวชุดเดรสพอดีตัวเพื่อนๆไปดูที่ EP 208นะคะให้สร้างพื้นฐานตรงนั้นขึ้นมาก่อนนะคะเราสามารถนำแพทเทิร์นตรงนั้นมาดัดแปลงทำจัมป์สูทเข้ารูปพอดีตัวได้เลยนะคะมาเริ่มเลยค่ะตัวนี้จะใช้รอบคอมาตรฐาน7นะคะ36หาร6มาตรฐาน7ค่ะอันดับแรกนะคะก่อนที่เราจะทำจัมป์สูทเนี่ยตรงกระดาษชิ้นหน้าของเราตรงกลางหน้าเราจะวัดเข้ามาเผื่อยื่นเป้านะคะเผื่อยื่นเป้าวัดเข้ามา2นิ้วนะคะในส่วนของชิ้นหน้าวัดเข้ามา2นิ้วก่อนนะคะวัดเข้ามา2นิ้วตลอดแนวเลยนะคะเพื่อนๆตลอดแนวเลยในส่วนของชิ้นหน้าอันนี้ในสัดส่วนของสะโพกที่อยู่ที่43เราจะยื่นเป้าอยู่ที่ประมาณ2นิ้วตรงนี้แต่ถ้าสะโพก50จะยื่นเป้าอยู่เป้าหน้าจะยื่นอยู่ที่2นิ้วครึ่งนะคะตัวนี้จะเผื่อยื่นออกมาก่อนอยู่ที่2นิ้วคือกลางหน้าเราเผื่อยื่นออกมาก่อนนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหน้ากันลืมพับกระดาษเข้ามาเลยค่ะพับกระดาษเส้นที่เราขีด2นิ้วเข้ามาเลยกันลืมมือใหม่นะคะแต่ถ้าเป็นช่างเขาจะไม่ลืมเพราะเขาทำจนชินแล้วแนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะคะพับเข้ามาเลยขีดเส้นเสร็จพับเข้ามาอันนี้จะช้าหน่อยนะคะช้าหน่อยนะบอกไว้ก่อนนะว่าช้าหน่อยอย่าเพิ่งรำคาญนะพับเผื่อเอาไว้ก่อนเลยการสร้างผิดเก็บกระดาษเข้าไว้ด้านล่างแล้วเราวัดจากขวามือนะคะลงมา10เซนกรีดกระดาษให้เรียบค่ะกรีดกระดาษให้เรียบนะคะอันดับแรกนะคะเราจะตีกรอบชุดก่อนนำสะโพกบวกหลวมหาร2ตีกรอบชุดออกไปก่อนเลยนะคะจากเส้นที่เราพับนะสะโพกบวกหลวมหาร2ตีกรอบชุดค่ะสะโพกบวกหลวมหาร2ตีกรอบชุดตีเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหลังนะคะเพื่อนๆขาทำโครงเสื้อเหมือนชุดเดรสเข้ารูปพอดีตัวเหมือนกันเลยค่ะการทำโครงนะพอเราได้เส้นกลางหลังเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหลังแล้วก็วัดจากเส้นขวามือเราลงมา10เซนขีดเส้นนะคะขวามือลงมา10เซนแล้วขีดเส้นเราจะได้เส้นคอค่ะขีดเส้นนี้เรียกว่าเส้นคอนะคะจากเส้นคอวัดลงมาขีดให้สุดจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้เราวัดยาวหน้าได้เท่าไหร่เราขีดลงมาเลยนะคะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้แล้วติ๊กเอาไว้จากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดไว้นะคะติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นเชื่อมค่ะเส้นยาวหน้าเราจะเรียกว่าเส้นเอวเราได้เส้นเอวนะคะจากเส้นเอววัดลงมา20เซนมาตรฐานค่ะ20เซนแบ่งครึ่ง10เซนมาตรฐานค่ะจากเส้นเอววัดลงมา20เซนมาตรฐานค่ะติ๊กเอาไว้20เซนแบ่งครึ่ง10เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้เส้น10เซนที่แบ่งครึ่งจาก20เซนขีดเส้นเชื่อมเราจะเรียกว่าเส้นสะโพกบนนะคะหรือเส้นสะโพกเล็กนะเส้น20เซนขีดเส้นเชื่อมค่ะเราจะได้เส้นสะโพกล่างต่อมาเส้นคอและเส้นอกเราแบ่งครึ่งนะคะเส้นคอและเส้นเอว
เส้นคอและเส้นเอวแบ่งครึ่งค่ะเส้นคอและเส้นเอวแบ่งครึ่งค่ะขีดเส้นเราจะเรียกว่าเส้นหน้าอกค่ะเส้นหน้าอกและเส้นคอเส้นหน้าอกและเส้นคอเราจะแบ่งครึ่งนะคะเส้นแบ่งครึ่งเลยติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นเชื่อมเราจะได้เส้นบ่าเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะเส้นคอเส้นบ่าเส้นอกนะคะเส้นเอวเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกล่างเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะคอสูง7 เซนวัดจากเส้นคอขึ้นมาคอสูง7 เซนคอสูง7 เซนแนวนอนของคอ 6.5 เซนนะคะวัดจากเส้นกลางหน้าออกไป 6.5 ค่ะตีกรอบคอเลยนะคะเกิดเส้นลักษณะนี้นะนี่ค่ะคอสูง7 เซนแบ่งครึ่ง3 เซนครึ่งค่ะคอสูงแบ่งครึ่ง7 เซน3 เซนครึ่งขีดเส้นเราจะได้เส้นไหล่คอสูงหาร2ได้เส้นไหล่นะคะไหล่หาร2วัดจากกลางหน้านะคะได้เท่าไหร่วัดออกจากเส้นกลางหน้าเส้นนี้คือเส้นไหล่นะคะไหล่เราหาร2วัดออกไปเลยค่ะติ๊กเอาไว้นะคะขีดจากเส้นคอสูงหาเส้นไหล่นะคะจากคอสูงหาเส้นไหล่แล้วเราวัดจากเส้นคอสูงหาเส้นไหล่ว่ากี่เซนตรงนี้13 เซน13 เซนจดตัวเลขเอาไว้นะคะจดตัวเลขเอาไว้เราจะนำไปใช้ด้านหลัง13 เซนแบ่งครึ่ง6 เซนครึ่งติ๊กเอาไว้ตัวนี้จะทำเกล็ดทรงที่สวยหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นเสื้อคอแหลมขอโทษค่ะคอเหลี่ยมแล้วกว้างเราจะทำทรงให้สวยเลยเวลาใส่ทรงตรงเต้าอ่ะให้สวยๆเดี๋ยวก็จะพาทำเลยนะคะทำตามเลยนะคะติ๊กเอาไว้เสร็จเรียบร้อยตรงส่วนของบ่าหน้าเราหาร2ได้ตัวเลขเท่าไหร่เราจดเอาไว้เลยนะคะเราได้ตัวเลขเท่าไหร่ในส่วนของบ่าหน้านะเราจดตัวเลขเอาไว้ก่อนคร่าวๆนะคะในส่วนของบ่าหน้าบ่าหลังก็เช่นกันเราจดตัวเลขเอาไว้เลยนะคะในส่วนที่เราหาร2ได้จดตัวเลขไว้เลยนะคะตรงเส้นบ่านะคะตรงเส้นบ่าอกสูงอกห่างนะคะอกห่างหาร2นะคะได้เท่าไหร่วัดจากกลางหน้าออกไปเท่ากับอกห่างที่เราวัดได้นะคะเท่ากับอกห่างที่เราวัดได้นี่ค่ะติ๊กเอาไว้นี่ค่ะแล้วตีเส้นลงไปถึงด้านล่างนะคะอกห่างในส่วนของเส้นสะโพกเล็กนะคะอกห่างตรงนี้เราจะวัดจากเส้นสะโพกเล็กออกไปเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเทคนิคของช่างนะคะเดี๋ยวก็จะบอกว่าตีจากเส้นอกสูงเส้นนี้คือเส้นอกสูงถูกต้องไหมคะเราวัดอกห่างที่เราหาร2แล้วติ๊กเอาไว้แล้วเราจะตีเส้นยาวมาถึงเส้นสะโพกล่างสะโพกเล็กตรงนี้นะคะจากจุดนี้เราจะบวกเพิ่มไปอีกประมาณ1 เซนไปทางด้านข้างเพราะว่าเวลาตามหลักความเป็นจริงสะโพกเรามันจะผายออกถูกต้องไหมคะเกล็ดเราจะให้เข้าออกไปอีกนิดหน่อยบวกจากตรงนี้ออกไป1 เซนนี่ค่ะให้เขาเฉออกไปด้านข้างนิดหนึ่งในส่วนนี้นะคะอันนี้ไม่งงนะอันนี้มันเป็นเทคนิคของช่างให้ขีดเฉออกไปจากเส้นอกตรงนี้ออกไปประมาณ1 เซนให้เขาห่างออกไปถูกต้องไหมคะเขาจะอยู่ตรงจุดนี้นี่ค่ะแต่ถ้าเราตีตรงลงไปเลยมันจะอยู่ตรงจุดนี้เราจะห่างออกไปประมาณ1 เซนในส่วนของด้านข้างให้เขาเฉออกไปด้านข้างประมาณ1 เซนในส่วนของปลายเกล็ดนะคะปลายเกล็ดของชิ้นหน้าต่ำกว่าเส้นสะโพกเล็ก3-4 เซนประมาณนี้อันนี้ไม่งงนะคะเพื่อนๆขาไม่งงนะลองทำดูนะเราจะได้ทรงเสื้อที่ออกมาสวยหน่อยอกสูงเราก็วัดจากเส้นคอลงไปนะคะนี่ค่ะเท่ากับอกสูงที่เราวัดได้เท่าไหร่เราจุดเอาไว้นะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวก็เปิดประตูอุตส่าห์เอามาเผื่อก้อยดูสิตัวรุมๆก็เลยไม่อยากออกไปขอบคุณนะคะขอโทษทีค่ะมาต่อเลยนะคะก็ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอนะคะมีเสียงรอดเข้ามาต่อค่ะเราก็คุยกันต่อนะคะในส่วนของเส้นอกห่างเราได้แล้วเนาะสะโพกนะคะสะโพกเราบวกรวมหาร4แล้ววัดออกเส้นกลางหน้าออกไปตัวนี้ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะเราก็เช็คเลย
จากเส้นกลางหลังมาหาเส้นกลางหน้าเราก็แบ่งครึ่งเลยเพราะว่าเราตีกรอบชุดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วติ๊กเอาไว้แต่ถ้าเราจะทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังก็เหมือนเดิมอย่างที่ก้อยเคยบอกเอาไว้นะคะก็คือติ๊กเอาไว้ในส่วนของชิ้นหน้าแล้วเราบวกเพิ่มไป1 เซนตรงส่วนสะโพกเขาก็จะพอดีอัตโนมัตินะคะเราจะได้ชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังนะคะต่อมาในส่วนของเส้นอกนะคะรอบอกบวกหลวมหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากเส้นกลางหน้าเราออกไปเลยนะคะติ๊กเอาไว้ชิ้นหลังวัดจากเส้นกลางหลังอกหาร4บวกหลวมหาร4วัดออกมาค่ะติ๊กเอาไว้แล้วเราขีดเส้นหาเส้นสะโพกเลยนะคะเพื่อนขีดเลยค่ะขีดเลยให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของเอวนะคะบวกรวมหาร4ได้เท่าไหร่แล้ววัดออกไปเลยนะเราวัดออกไปเราจะเช็คเส้นเอวติ๊กเอาไว้นะคะในส่วนของชิ้นหลังตรงกลางหลังตรงนี้นะคะเราจะเก็บเข้ามา 0.5 เก็บเข้ามา 0.5 นะคะตรงจุดนี้แล้วเราวัดจากเส้นที่เราเก็บเข้ามา 0.5 เท่ากับเอวที่เราบวกรวมหาร4ได้นะคะบวกรวมหาร4ได้แล้วเราติ๊กเอาไว้นะคะเราติ๊กเอาไว้แบบนี้ทีนี้เราจะมาคำนวณของส่วนของเกล็ดของเราต้องการเกล็ดใหญ่เท่าไหร่เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความหนาของเอวเราความเล็กของเอวเราอยากโค้งสะโพกให้สวยหลักๆแล้วอ่ะเขาจะวัดจากเส้นตะเข็บข้างตรงนี้เข้ามาประมาณ2 ถึง2 เซนถึง2 เซนครึ่งเนี่ย2 เซนถึง2 เซนครึ่งวัดเข้ามาแบบนี้นะคะนี่ค่ะนี่ก็คือจำนวนใหญ่ของเกล็ดของเรานี่ค่ะนี่คือจำนวนใหญ่ของเกล็ดของเราในกรณีที่คนหุ่นปกติทั่วไปเนาะแต่ถ้าเป็นคนเอวเล็กๆสะโพกใหญ่เกล็ดเขาก็จะใหญ่ขึ้นตามตัวนี้ชิ้นหลังที่ก้อยวัดจากตรงนี้ว่ากี่เซนตัวนี้ได้3 เซน3 เซนก็คือจำนวนใหญ่ของเกล็ดชิ้นหลังนะคะตรงนี้วัดมากี่เซนตัวนี้ก็คือ3 เซนของจำนวนใหญ่ของเกล็ดชิ้นหน้าต่อมาในการทำเกล็ดชุดที่ว่าเขาจะโค้งนมให้สวยเนี่ยจะผลักมาตรงกลางหน้า1 เซนจะผลักมาตรงกลางหน้าของเรา1 เซนเกล็ดตรงนี้ใหญ่3 เซนถูกต้องไหมคะผลักมากลางหน้า1 เซนส่วนที่เหลือเราจะผลักมาด้านข้าง2 เซนรวมกับ1 เซนก็คือ3 เซนรวมกันตรงนี้คือ3 เซนเกล็ดชิ้นหน้าจะเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ค่ะแล้วเราวัดจากเส้นจุดอกสูงเราลงมาประมาณ8 ถึง 10 เซนประมาณนี้คือเส้นใต้อกเราจะช้อนอกนิดๆหน่อยๆนะคะนี่ค่ะในส่วนของชิ้นหลังจากจุดเอวที่เราเก็บเข้ามานะคะหาจุดเส้นเกล็ดตรงนี้เราแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้กี่นิ้วกี่เซนแบ่งครึ่งเลยนะคะนี่ค่ะตีเส้นยาวลงไปถึงเลยเส้นสะโพกเล็กปลายเกล็ดยาวกว่าเส้นสะโพกเล็ก3 ถึง 4 เซนเกล็ดด้านหลัง3 เซนเราจะแบ่งครึ่งข้างเท่ากันนะคะแบ่งออกข้างละเท่ากันคือข้างละ1 เซนครึ่งของเพื่อนๆถ้าเอวหนาอาจจะไม่ได้3 เซนอาจจะได้อยู่ที่2 เซนก็ได้นะคะอันนี้ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่กฎบังคับเกล็ดจะใหญ่อยู่ที่3 เซนหรือ2 เซนมันขึ้นอยู่กับเอวเรานะคะมันขึ้นอยู่กับเอวของเราพอเราแบ่งครึ่งเสร็จเราก็ตีลงไปเลยนะคะตีลงไปเลยอันนี้ดูกันเพลินๆนะคะเพื่อนๆค่ะดูกันเพลินๆในส่วนของกลางหลังนี่ค่ะเราก็ตีลงไปเลยนะคะตรงส่วนของเกล็ดที่เราแบ่งครึ่งจากเส้นไหลเราก็ตีเส้นลงไปหาเส้นหน้าอกก่อนนะแบบนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อมาในส่วนของยาวหลังนะคะเราวัดยาวหลังได้เท่าไหร่เราวัดจากเส้นเอวขึ้นมานะคะใช้เลข1ของสายวัดเราเนี่ยวางตรงเส้นเอวแล้ววัดขึ้นมาเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้ตัวนี้39 เซนยาวหลัง39 เซนเราติ๊กเอาไว้แล้วเราเช็คเลยนะคะเพื่อนขาเช็คจากเส้นคอมาหาเส้นยาวหลังที่เราติ๊กเอาไว้เนี่ยมันกี่เซนแต่ถ้าเขาเกินไป5 เซนอ่ะเราจะปรับมาใช้5 เซนนะคะวัดจากเส้นคอขึ้นมาได้เท่าไหร่ที่เราติ๊กเอาไว้ตัวนี้6 เซน6 เซนมันยาวไปเราจะปรับมาใช้มาตรฐานก็คือ5 เซนจากเส้นคอขึ้นมา5 เซนนะคะปรับลงมาใช้5 เซนเลยยาวหลังยาวเกินก็ไม่สวยนะคะปรับมาใช้อยู่ที่5 เซนแต่ถ้ายาวหลังเราวัดขึ้นมาจากเส้นเอวเลยจากเส้นคอขึ้นมา3 เซนหรือ4 เซนเราใช้ยาวหลังเราเลยนะคะอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องปรับไปเป็น5 เซนเราใช้ยาวหลังของเราเลยเราจะใช้ในกรณี
5 เซนมาตรฐานก็ต่อเมื่อยาวหลังเรายาวเกินกับเส้นคอตรงเนี้ย5 เซนนะคะต่อนะคะในส่วนของคอแนวนอนของคอนะคะชิ้นหลัง7 เซนวัดออกจากเส้นกลางหลัง7 เซนติ๊กเอาไว้แล้วตีเส้นค่ะคอสูงด้านหลัง2 เซนนะคะ2 เซนติ๊กเอาไว้2 เซนมาจากไหนมาจากจุดนี้จากเส้นแนวนอนของคอ7 เซนแบ่ง3 ช่องเนี่ยจะอยู่ที่2 เซน2 เซนครึ่งนี่ค่ะจากจุดนี้เราแบ่ง3 ช่องแล้วนำช่องหนึ่งมาวัดขึ้นมานะคะที่มาของคอสูงด้านหลังนะประมาณ2 เซน2 เซนครึ่งจะไม่เกินนั้นนะคะอันนี้ก้อยไปต่อนะแล้วเราเช็คจากเส้นคอหาเส้นคอสูงว่ากี่เซนเราจะแบ่งครึ่งตัวนี้7 เซนตัวนี้7 เซนครึ่ง7 เซนครึ่งแบ่งครึ่งจะได้73.75 7 เซนครึ่งแบ่งครึ่งเราจะนำส่วนนี้มาหาไหลหลังนะคะเราจะนำส่วนนี้มาหาไหลหลังบ่าหน้าหาร2วัดออกมาเท่ากับขอโทษค่ะบ่าหลังหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาติ๊กเอาไว้วัดจากเส้นบ่าขึ้นมา7 เซนกดบังคับ7 เซนอยู่ตรงเส้นนี้นำส่วนที่เราแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะหาร2จากจุดนี้มาจุดนี้7 เซนครึ่งหาร2นำครึ่งหนึ่งมาบวกต่อจากจุดนี้นะคะบวกขึ้นมานี่ค่ะติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นไหลหลังนะคะตัวไหล่ของชิ้นหน้าที่เราจดตัวเลขเอาไว้ตรงนี้คือ13 เซนวางเลข1วางไว้ตรงเส้นคอสูงด้านหลังเลข13 เซนของเราตกถึงเส้นไหลของเพื่อนๆไหลเพื่อนๆได้เท่าไหร่ก็คือใช้ตัวเลขของเรานะคะใช้ตัวเลขของเรานี่ค่ะขีดเส้น13 เซนจากจุดนี้มาจุดนี้แบ่งครึ่ง6 เซนครึ่งติ๊กเอาไว้จากจุดนี้ขีดเส้นหาเส้นเอวเก็บตรงเส้นนี้นะคะมองเห็นไหมนี่ค่ะจุดตัดเกล็ดคือเส้นอกนะคะในส่วนของชิ้นหลังที่เราเก็บเอวเข้ามา 0.5 ตีเส้นขึ้นมาหาเส้นคอด้านบนให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะในส่วนของชุดเอวหลังอาจจะหักนิดๆหน่อยๆพอเราเก็บลักษณะนี้เสร็จนะคะสังเกตเส้นนี้ไหมเส้นนี้คือเส้นเอวเราจะเก็บเข้ามาประมาณ1 เซนเราจะเก็บแพทเทิร์นนะคะอันนี้จะพาทำชุดแบบพอดีสวยเลยนะเก็บตรงนี้หาเส้นเอวข้างเอวตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้คือเส้นข้างเอวขีดเรียวนะคะมองเห็นไหมอันนี้เป็นเส้นเอวนะคะเราจะแบ่งครึ่งข้างละครึ่งเซนนี่ค่ะเราจะเก็บเข้าไปเพื่อที่จะให้ชุดเราสวยเป็นพวกชุดเข้ารูปพอดีตัวไม่ว่าจะเป็นจัมป์สูทหรือเป็นชุดแสกนะคะเพื่อนขาหรือจะเป็นเสื้อเข้ารูปตัวเดียวก็แล้วแต่นะคะถ้าเป็นอยากให้เข้ารูปด้านหลังกระชับให้ขีดแบบนี้นะคะเพื่อนขาเก็บตรงนี้เข้ามา 0.5 แล้วเราจะเก็บตรงนี้เข้าอีกรวมกันอยู่ที่ประมาณ 0.75 หรือ1 เซนจะไม่ให้เกินนั้นนะคะเราจะได้ชุดที่สวยนะคะเก็บเข้ามาเลยตรงจุดนี้ 0.75 แบ่งครึ่งกันนะคะหรือ1 เซนนะคะเราจะเก็บช้อนตรงนี้เดี๋ยวก็จะพาทำนะให้ขีดเส้นลักษณะนี้ในส่วนของชิ้นหลังนะคะจะเริ่มยากขึ้นนิดหน่อยถ้าอยากใส่ชุดสวยๆนะในส่วนของชิ้นหลังเราได้แล้วเราจะมาโค้งลักแร้ตัวนี้จะเป็นเสื้อแขนกุดก็จะบวกอยู่ที่3 เซนถ้าเราจะทำจัมป์สูทเป็นเสื้อมีแขนเราก็บวกอยู่ตามสัดส่วนของเรานะคะก็คือ6 เซน8 เซนหรือ5 เซนก็แล้วแต่อันนี้จะทำเป็นแขนกุดนะคะแขนกุดก็จะโค้งขึ้นมาจากเส้นหน้าอกขึ้นมานะคะโค้งขึ้นมาก่อนก็จะวัดขึ้นมาประมาณ1 เซนครึ่งนะคะเพราะว่าแขนกุดมันจะต้องเหลืออยู่แล้วแหละนี่ค่ะแล้วเราใช้ไม้บรรทัดยูเคิร์ฟนะคะวางจากเส้นบ่าเส้นไหล่หาเส้นบ่าหาเส้นอกนะคะแต่ถ้าหน้าอกใหญ่จะมีปัญหาอย่างที่ก้อยบอกการโค้งรักแร้ให้โค้งจากเส้นไหล่หาเส้นบ่าก่อนแล้วค่อยมาเลื่อนยูเคิร์ฟหาเส้นอกนะคะชิ้นหน้าและชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันตรงจุดของเกล็ดตรงนี้นะคะตรงจุดของเกล็ดตรงนี้เราวัดไว้เลยนะว่าจากจุดนี้มา13 เซนเราจดตัวเลขเอาไว้ถูกต้องไหมคะบ่าหน้าเราหาร2แล้วจดตัวเลขเอาไว้เราจะทำเกล็ดทรงที่สวยนะคะพับเส้นนี้เลยพับเส้นดินสอที่ก้อยขีดหาเส้นหน้าอกนะคะนี่ค่ะพับแบบนี้นะคะดูไว้นะคะดูอันนี้ทรงเสื้อจะสวยนะนี่ค่ะนี่หาเส้นนี้ขีดให้ชัดหน่อยให้เส้นตรงนี้มาตกตรงจุดนี้นะคะแล้วเราวัดจากเส้นไหล่ของเราจากเส้นคอสูงตรงนี้ให้ตกถึงเส้น
คอให้ได้เท่ากับไหลที่เราวัดตรงนี้13 เซนเอาไว้ของเพื่อนๆกี่เซนก็คือตรงตัวเลขตัวนั้นนะคะวัดเลยค่ะให้ได้13 เซนของเรานี่ค่ะตัวเลขจะต้องตกตรงนี้นะคะนี่ค่ะจุดเอาไว้ทำแบบนี้นะคะนี่คือขีดแบบนี้เอาไว้แล้วเส้นบ่าที่เราหาร2เอาไว้บ่าหน้าที่เราจดตัวเลขเอาไว้เราวัดออกไปก่อนนะคะวัดออกไปก่อนคร่าวๆนี่ค่ะเห็นไหมนี่เลยนี่คือจำนวนใหญ่ของเกล็ดเรานะคะเส้นบ่าเราก็จะได้เกล็ดนี่เลยอันนี้เดี๋ยวค่อยโค้งนะคะเดี๋ยวค่อยโค้งนะเดี๋ยวก้อยพาโค้งขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะนี่ค่ะเราจะโค้งเกล็ดตรงนี้ให้สวยนะนี่ค่ะให้ดูเส้นนี้เป็นเกณฑ์เลยนะคะเป็นหลักเลยนะเส้นเกล็ดตรงเส้นนี้เป็นหลักมาหาเส้นนี้เลยหาเส้นเอวนะคะวางเลยตรงนี้ให้เป็นเส้นเดียวกันนะคะจากจุดนี้มาหาเส้นเกล็ดที่เราจุดเอาไว้เนี่ยเทคนิคการโค้งเกล็ดให้สวยนะตรงนี้สำคัญนะคะเวลาเราไปเย็บเกล็ดทรงอ่ะมันขึ้นอยู่กับมือเราในการขีดการวาดด้วยนะคะนี่ค่ะนี่เลยให้เป็นเส้นเดียวนี่วางจากจุดนี้เลยเลื่อนลงนะคะถ้าเขาไม่บาลานซ์กันเลื่อนลงนะคะเลื่อนลงเลยนี่ค่ะได้แล้วนะคะแล้วเราใช้ตรงนี้โค้งนะคะหรือตรงนี้ก็ได้นะคะได้หมดที่เหมาะมือเรานะคะเพื่อนขาวางแบบนี้นะนี่ค่ะให้เราโค้งจากจุดนี้มาหาเส้นใต้อกวัดจากเส้นยอดอกเราลงมา 8-10 เซนตามสัดส่วนของหน้าอกของเราเล็กและใหญ่นะคะวางเลยนี่ค่ะช้อนนิดหน่อยเราจะได้รูปหน้าอกที่อรชรอ่อนแอนพอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วก็ปล่อยเอาไว้แล้วเราก็มาโค้งเลยค่ะนี่ค่ะให้เขาสวยนิดนึงทรงเราจะได้สวยๆนี่ค่ะไม่งงเนาะพอโค้งยอดอกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะขออนุญาตพับกระดาษนะคะโค้งรักแร้ตรงนี้ต้องแต่งอยู่แล้วแหละแล้วเราเช็ครักแร้เลยรักแร้อยู่ที่39บวกรวมเรียบร้อยของก้อยอยู่ที่39นี่แขนกุดนะคะเพื่อนๆขาแขนกุดนะอันนี้หายไป2 เซนก็จะถอยลงมาให้ใช้เส้นหน้าอกเขาเลยเขาหายไป2 เซนอันนี้มันปรับขึ้นปรับลงได้หมดนะคะในกรณีของเราโค้งรักแร้อันนี้ก็ปรับลงนะนี่ค่ะในส่วนของแขนกุดนะอันนี้เราปรับลงก่อนแล้วเราเช็คเลยเช็คเลยค่ะอันนี้ได้แล้วนะคะในส่วนของรักแร้แขนกุดนะคะแขนกุดเราจะเก็บรักแร้อยู่ที่1 เซนไม่ต้องกังวลว่าแขนเขาจะหายนะคะวงแขนเขาจะหายที่เราทำพอดีเสร็จเก็บเข้าไปเลย1 เซนเพื่อที่จะต้องการกระชับเราต้องเก็บนะคะแขนกุดนี่เราต้องเก็บนะเราจะต้องเก็บ1 เซนนี่ค่ะเก็บตรงนี้เลยเก็บมาหาเส้นอกเลยเพราะว่าเราจะคัดเส้นในส่วนของชิ้นหลังก็จะเก็บแบบนี้นะคะชิ้นหลังนะในส่วนของชิ้นหลังเก็บเนี่ยจะเก็บจากเส้นบ่าให้วัดจากใต้เส้นบ่าลงมา 0.75 หรือ1 เซนนะคะตรงเนี้ยประมาณนี้นะคะการปรับไหล่นะคะการสร้างแบบเสื้อพื้นฐานแบบนี้ที่มีเกล็ดไหล่ที่ทำเกล็ดใหญ่ๆแบบนี้ที่ก้อยพาทำไหล่หลังเขาจะสูงกว่าไหล่หน้า1 เซนอัตโนมัตินะคะไม่ต้องปรับถ้าสร้างแบบนี้คือไม่ต้องปรับแล้วนะคะก็ลองเช็คดูจากจุดนี้หาเส้นรักแร้ที่เราโค้งนะคะอันนี้7 นิ้วอันนี้ก็จะทำให้ดูเป็นหลักนิ้วนะจากจุดนี้ลงมาถึงด้านหลังตรงนี้7 นิ้วนะทีนี้วัดจากตรงนี้มาหาชิ้นตรงนี้นะคะ6 นิ้วครึ่ง
ด้านหน้าจะต่ำกว่าด้านหลังครึ่งนิ้วหรือ1เซนเท่ากันอันนี้คือไหลเราไม่ต้องปรับแต่ถ้าจะให้ดีนะคะเราก็เช็คหน่อยก็ดีนะคะตรงจุดนี้เราเสร็จแล้วเรียบร้อยเส้นที่เราไม่เอานี่เราจะลบทิ้งแล้วเราจะมาทำในส่วนของเกล็ดที่เราจะโค้งใหม่นะคะตรงนี้เราเก็บเข้ามาจากเส้นบ่าของชิ้นหลังนะเป็นเสื้อแขนกุดวัดจากเส้นบ่าลงมา1เซนเราจะโค้งแบบนี้นะคะเพื่อนขานี่ค่ะเราจะแต่งให้วางไม้บรรทัดโค้งอันนี้ในส่วนของชิ้นหลังนะคะวางแบบนี้นะคะวางไม้บรรทัดโค้งนะคะหาตรงจุดนี้นี่ค่ะนี่ค่ะเราแต่งเส้นแบบนี้นะนี่ค่ะตรงนี้วัดลงมา1เซนเพื่อเราจะเก็บรักแร้นี่ค่ะเรียวค่อยๆเรียวมาหาจุดนี้เพื่อนๆทำตามเลยนะคะเราก็จะเย็บตามเส้นที่เราแต่งแขนด้านหลังเราก็จะกระชับนะคะมันก็จะเป็นการปิดเกล็ดด้านหลังแขนตรงวงแขนชิ้นหลังไปในตัวนะคะเราขีดแบบนี้นะนี่ค่ะเกล็ดตรงนี้เราไม่เอาแล้วนะนี่ค่ะถ้าในส่วนของแขนกุดนะให้ทำแบบนี้ในส่วนของแขนกุดให้ทำแบบนี้นอกจากจะเป็นแบบต่างๆแบบอื่นที่เราจะทำนะคะเป็นส่วนในแขนกุดให้เก็บแบบนี้นะคะพอทำตรงนี้เสร็จเราจะมาโค้งเอวนะคะโค้งเลยนี่ค่ะหาเส้นสะโพกเลยนะคะต่อมาในส่วนของเป้าลึกชุดจำสูตรนะคะวัดลงมาเลยค่ะ5นิ้วจากเส้นสะโพกตรงนี้คือเส้นสะโพกนะคะเส้นสะโพกวัดลงมาจากเส้นสะโพกลงมา5นิ้วนะคะวัดลงมาเลยค่ะ5นิ้วคือเส้นเป้าลึกขีดเส้นเลยค่ะนี่ค่ะเส้นเป้าลึกแล้วเราจะกางกระดาษออกมาที่เราพับซ่อนเอาไว้อยู่ด้านล่างนะคะเป้าลึกนะคะแล้วขีดยื่นออกมาด้านหน้าคือเป้ายื่นของชิ้นหน้าคือเส้นนี้ขีดยื่นออกมาเลยนะคะนี่ค่ะเป้ายื่นด้านหน้า2นิ้วนะคะวัดจากเส้นกลางหน้าออกไปนี่คือเส้นกลางหน้าที่เรานะคะเป้ายื่น2นิ้วติ๊กเอาไว้จากเส้นสะโพกหาเส้นเป้าลึกนี่ค่ะแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่ง5นิ้วแบ่งครึ่งคือ2นิ้วครึ่งนี่ค่ะวัดจากมุมทะแยงตรงเนี้ยแบบนี้นะวัดออกมา3เซนจากจุดนี้มา3เซนนะคะเราจะโค้งจากจุดที่เราแบ่งครึ่งของเป้าลึกนะคะใช้ตรงนี้นะคะในส่วนของเป้ายื่นหน้าโค้งเป้านะคะนี่ค่ะเพราะเขาเป็นจัมป์สูตรนะนี่ค่ะโค้งแบบนี้นี่ก็คือเส้นกลางหน้านี่ค่ะอันนี้เส้นเอวเราตีเส้นตรงจากจุดนี้วัดมาหาเส้นกลางหน้าของเส้นสะโพกถูกต้องไหมคะแล้วก็วัดจากเส้นตรงขากางเกงของเราวัดออกไปเท่ากับเส้นตรงของสะโพกของเราตีตรงลงไปก่อนนะคะตีตรงลงไปก่อนนะคะนี่เลยอันนี้คือชิ้นหน้าเรายื่นเป้าหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลังนะคะเราจะมายื่นเป้าหลังเพราะว่าเดี๋ยวก็จะตัดกระดาษออกไปตัวนี้กระดาษมันชิ้นใหญ่มันแผ่นใหญ่มันแลดูเกะกะมันล้นหน้าจอเพื่อนๆมองไม่เห็นอันนี้คือเส้นเป้าลึกในส่วนของเป้าลึกนะคะของชิ้นหน้าที่เราจะยื่นชิ้นหลังเนี่ยเราขีดยาวไปถึงชิ้นหลังเลยนะคะการยื่นเป้าชิ้นหลังนะคะเป้าหน้าเรายื่นไปเท่าไหร่
ก็จะบอกว่าเป้าหน้าตรงนี้เรายื่นมา2 นิ้วด้านหลังเราจะยื่นออกไปอีก1เท่าตัวก็คือ4 นิ้ว2 นิ้วก็คือ4 นิ้วถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สะโพกใหญ่ๆนะคะสะโพก50 นิ้วยื่นเป้าหน้า2 นิ้วครึ่งเป้าหลังจะยื่นไปอยู่ที่5 นิ้วอันนี้คือสะโพกปกติถึง45ก็ยังยื่นตรงนี้2 นิ้วได้นะคะในการทำจัมป์สูทนะคะไม่งงนะเดี๋ยวก็จะเขียนไว้ใต้คำอธิบายให้เพื่อนๆดูอีกทียื่นจากเส้นกลางหลังออกไป4 นิ้วนะคะ1 เท่าของชิ้นหน้ายื่นออก2 นิ้วชิ้นหลังเราจะยื่นออกไป4 นิ้วนะคะแล้วติ๊กเอาไว้ตีเส้นฉากนะคะเพื่อนค่ะแล้วตีเส้นฉากลงไปแบบนี้นี่ค่ะตีเส้นฉากลงไปแบบนี้เราจะวัดลงมาครึ่งนิ้วจากเส้นเป้ายื่นตรงนี้นะวัดลงมาครึ่งนิ้วนี่ค่ะแล้วตีเส้นจากจุดนี้ตีไปแบบนี้นะคะนี่ค่ะจากเส้นสะโพกเส้นนี้คือเส้นสะโพกถูกต้องไหมจากจุดนี้จากเส้นสะโพกหาเส้นเป้าลึกเราก็แบ่งครึ่งเสีย5 นิ้วแบ่งครึ่งก็คือ2 นิ้วครึ่งเราจะโค้งเป้าจากจุดมุมทะแยงตรงจุดนี้นะคะประมาณนี้เราจะวัดขึ้นมาประมาณ 3-4 เซนนี่ค่ะจากจุดนี้ประมาณ 3-4 เซนติ๊กเอาไว้แล้วเราโค้งเป้าหลังนะคะทำเหมือนเดิมวางจากจุดนี้หาเส้นนี้นะคะนี่ค่ะให้เราโค้งตามจุดสัดส่วนของเรานะคะโค้งเลยนี่ค่ะวางโค้งให้สวยนะคะนี่ค่ะจากจุดนี้นี่ค่ะเราก็จะได้เส้นเป้าในส่วนของขากางเกงเดี๋ยวก็จะหาพับกระดาษนะคะจะให้เห็นครึ่งตัวในส่วนของขากางเกงเรากำหนดความยาวกางเกงของเรามาเลยค่ะจัมป์สูทเราวัดลงมาเท่าไหร่อันนี้มันเป็นเส้นตรงอันนี้มันเป็นชิ้นหน้าอันนี้เป็นกลางหน้าอันนี้เป็นกลางหลังนะคะกลางหน้าและกลางหลังต่อมาในส่วนของเราจะหาเส้นกลางของกางเกงคือเส้นกลางตัวให้วัดจากจุดเป้ายื่นหน้ามาหาเส้นสะโพกตรงนี้เราจะแบ่งครึ่งนะคะเราจะแบ่งครึ่งเราจะไม่ใช้เส้นเกล็ดลงมานะเราจะแบ่งครึ่งตรงจุดนี้นี่ค่ะจากจุดนี้มาหาเส้นตรงนี้12 นิ้วจากเส้นยื่นหน้าเนี่ยมาหาสิ่งนี้12 นิ้วแบ่งครึ่งก็คือ6 นิ้วนี่ค่ะก็คือ6 นิ้วแล้วตีตรงลงมาหาเส้นปลายขาหาเส้นปลายขาเป็นเส้นฉากตีตรงเลยนะเพื่อนขาตีตรงเลยถ้าเพื่อนไม่กลัวจะบิดจะเบี้ยวก็วัดจากริมกระดาษมาตรงนี้กี่นิ้วชายกางเกงเราก็วัดมาให้เท่ากันแล้วเราขีดเส้นนี่ค่ะเราขีดเส้นเลยจากสะโพกมาหาตรงกลางตรงนี้กี่นิ้วด้านหลังเราก็วัดไปเหมือนกันนะคะจากจุดนี้อันนี้6 นิ้วเราก็วัดจากเส้นข้างสะโพกมาหาชิ้นหลัง6 นิ้วเหมือนกันนี่ค่ะปลายขาเราก็วัดจากตรงนี้มา6 นิ้วเหมือนกันให้เท่ากันนะคะของเพื่อนๆตัวเลขเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นอันนี้มันเป็นตัวเลขของก้อยนะนี่ค่ะนี่คือเส้นกลางขาของเราในการที่เราจะทำชุดจัมป์สูทเนี่ยบางท่านก็จะไม่ทำขาใหญ่มากขาบานแต่ถ้าเราจะทำเป็นกางเกงขาตรงเราก็ใช้เส้นตรงนี้เลยนะคะใช้เส้นตรงนี้เลยของส่วนของขากางเกงในส่วนของขาด้านในนะคะในส่วนของขาด้านในเราจะเก็บเข้ามาอยู่ที่1 นิ้วเวลาเราเดินขากางเกงเราจะได้ไม่ต้องพันแข้งพันขาหรือเราจะกำหนดความกว้างของขากางเกงเราขึ้นมาเลยนะคะเรากำหนดความกว้างของขากางเกงของเราขึ้นมาเลยในส่วนของด้านล่างวัดเลยค่ะต้องการกางเกงขาบานประมาณนี้นี่ค่ะอันนี้สมมุติว่าขากางเกงต้องการบานประมาณนี้อันนี้22 นิ้วถูกต้องไหมคะขากางเกงบาน22 นิ้วเราก็หาร2เลยนะคะเพื่อนขาเราก็หาร2เลย22หาร2ทบสายวัดเลยค่ะนี่ค่ะทำเหมือนกางเกงนะคะก็เหลือ11 นิ้ว11 นิ้วในส่วนของชิ้นหน้าจะต้องเล็กกว่าชิ้นหลังนะคะ11 นิ้วเราก็ลบไปอีก1 นิ้วเหลือ10 นิ้วเราก็วัดเลย10 นิ้วเราก็แบ่งครึ่งเลย10 นิ้วอยู่ตรงนี้10 นิ้วแบ่งครึ่งก็เหลือ5 นิ้วเราก็เอาเลข5เนี่ยวางตรงเส้นกลางขาถึงจุดนี้อันนี้เส้นกลาง5 นิ้วอยู่ตรงเส้นกลางขาถูกต้องไหมคะนี่ค่ะ5 นิ้วอยู่ตรงเส้นกลางขา10 นิ้วถึงตรงนี้อันนี้รวมกัน10 นิ้วนะคะ
10 นิ้วแล้วเราก็ตีเส้นจากเส้นเป้าโค้งเป้าตรงนี้นะคะอันนี้คือขาชิ้นหน้านี่ค่ะแล้วก็โค้งจากเส้นสะโพกลงมาหาเส้นขานะคะในกรณีที่เรากำหนดขากางเกงเองนี่ค่ะนี่ค่ะในส่วนของชิ้นหน้าชิ้นหลังชิ้นหน้าเราวัดเข้าไปกี่นิ้วจากวัดดูนะคะจากจุดนี้มากี่นิ้วเราก็วัดข้างหลังเข้าไปอันนี้1 นิ้วเราก็วัดจากข้างมา1 นิ้วในส่วนของขานะคะขา22ที่เรากำหนดขาที่เรากำหนดอยู่ที่22 นิ้วเมื่อกี้หาร2ก็จะได้11 นิ้ว11 นิ้วชิ้นหน้าเราลบไป1 นิ้วนะถูกต้องไหมคะชิ้นหลังเราจะบวกเพิ่ม11 นิ้วบวกก็คือบวก1 นิ้วจะได้12เราก็เอาเลข12วางตรงนี้เลยนะคะเพื่อนขาเลข6นะคะเลข6วางเลข12วางไว้ตรงข้างขาที่เราวัดเข้ามา1 นิ้วเท่ากับชิ้นหน้าที่เราวัดเข้ามา12วางไว้ตรงเส้นนี้เลยนะคะเลข12วางไว้ตรงนี้ส่วนที่เหลือคือขาชิ้นหลังตรงนี้นี่ค่ะนี่ค่ะวัดเลย12จากจุดนี้มา12 นิ้วแล้วนำเลข12มาต่อกับเส้นนี้ขาหน้ารวมกันก็จะได้22นะคะทำแบบนี้นะนี่ค่ะจะได้22ขากางเกงเราก็ไม่หายในส่วนของข้างเราก็โค้งเลยนะคะโค้งจากเส้นสะโพกหาเส้นปลายขานี่ค่ะที่เรากำหนดนี่ค่ะเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งจากเส้นเป้าที่เราโค้งของชิ้นหลังนะคะขีดแบบนี้นะคะนี่ค่ะเบาๆนี่ค่ะเราก็จะได้ขากางเกงกำหนดความยาวตามที่เราต้องการนะคะในส่วนของขากางเกงตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะตัดออกไปนะคะจะพาแปรงคอนะคะผ่าแปรงคอตัดออกไปเลยนะคะตามจุดที่เราอันนี้ก็จะตัดเป็นเส้นตรงนะคะเดี๋ยวค่อยไปตัดออกในส่วนของข้างก็จะตัดชิ้นหลังตรงกลางหลังเขาออกไปเลยนะคะแต่จะตัดเป็นเส้นตรงนะคะแต่จะตัดเป็นเส้นตรงจะได้รู้ว่าเราเก็บเข้ามากี่มากน้อยนะคะอันนี้ตัดตามเป้าที่เราโค้งนะคะเพื่อนค่ะตามสูตรตรงกลางหน้าตัดออกไปเลยนะคะตัดออกไปเลยเราก็ตัดตามเส้นเป้าที่เราโค้งเอาไว้ของส่วนของชิ้นหน้านะคะเสื้อตัวจัมป์สูทตัวนี้จะต่อเอวตัดต่อเอวนะคะจะตัดต่อเอวในส่วนของชิ้นหลังเก็บเลยนะคะเส้นที่ค่อยขีดเข้ามาที่บอกว่าขีดเข้ามา0.75 ถึง 1 เซนตรงนี้จะเก็บนะคะก็จะเก็บเพื่อที่เราจะได้ใส่ชุดที่สวยนะคะเก็บเลยเก็บแบบนี้นะคะตัดไปเลยนี่ค่ะตัดไปเลยเราจะก็ได้กระชับเอวแบบนี้นะชุดเขาจะตัดต่อที่เอวทีนี้เราจะมาโค้งเส้นเอวใหม่การตัดต่อที่เอวเราจะไม่ใช้เส้นเอวตัดตรงนี้เราจะโค้งเส้นตัดต่ำต่อกว่าเส้นเอวประมาณ2 เซนครึ่งนะคะเราจะไม่ใช้เส้นเอวตรงนี้นะวัดลงมาจากเส้นเอว2 เซนครึ่งนะคะ
วัดลงมาจากเส้นเอว2 เซนครึ่ง2 เซนครึ่งค่ะชิ้นหลังก็เช่นกันอันนี้คือเส้นเอวนะคะที่เราปิดแล้วเรียบร้อยวัดลงมา2 เซนครึ่งค่ะเราอยากใส่ชุดสวยทำแบบนี้เลยนะคะจากข้างเอววัดลงมา2 เซนครึ่งแล้วเราใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะพับเกล็ดก่อนนะคะเพื่อนขาพับเกล็ดก่อนนี่ค่ะพับปิดเข้ามาแบบนี้นะเราใช้ไม้บรรทัดโค้งขีดโค้งแต่งเส้นเอวเส้นใหม่นะคะนี่ค่ะเราจะไม่ตัดต่อเส้นตรงนะแบบนี้เลยค่ะนี่เลยนะมันเกะกะก็ตัดออกไปเลยนะคะนี่ค่ะตัดออกไปเลยเพราะว่าชุดเขาตัดต่อเอวนะนี่เลยชิ้นหน้าเราก็โค้งเลยนะคะพับเหมือนกันในส่วนของชิ้นหน้าพับเหมือนกันนะคะแบบนี้เลยวางไม้บรรทัดโค้งนะคะนี่เลยวางเลยค่ะโค้งเสร็จตัดออกไปเลยค่ะขากางเกงเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คตรงซิปนะคะในส่วนของขากางเกงตรงนี้ถ้าเราจะเอาเป็นขาตรงเราก็ใช้เส้นด้านนอกถ้าเราจะเอาขาที่ว่าเล็กลงมานิดหนึ่งไม่ตรงมากเก็บเข้ามาอย่างที่ก้อยบอกนะคะอย่างที่ก้อยบอกนะไอในส่วนของกางเกงขากางเกงตรงนี้เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปแปรงเสื้อทีนี้ตามหน้าปกเสื้อของเขานะเป็นคอเหลี่ยมแล้วก็แขนกุดแต่งระบายนะคะแขนกุดแต่งระบายถ้าเราไม่เอาแขนแต่งระบายเป็นแขนกุดธรรมดาเราก็ใช้เกล็ดตรงนี้เลยใช้เกล็ดตรงนี้เลยนะคะตรงที่ก้อยเก็บตรงนี้คือการเก็บรักแร้วงแขนให้กระชับวงแขนให้กระชับในส่วนของชิ้นหลังนะคะอันนี้ไปต่อในส่วนของชิ้นหน้านะคอเหลี่ยมตรงนี้คอกว้างจะเก็บคอเข้าอยู่ที่1 เซนจากเส้นคอตรงนี้นะคะขีดเส้นลงมานี่ค่ะประมาณ1 เซนเลยเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์เลยนะนี่ค่ะให้เท่ากัน1 เซนค่ะนี่ค่ะเก็บเข้ามา1 เซนถึง1 เซนครึ่งนะคะถ้าหน้าอกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆตัวเล็กๆหน้าอกลูกใหญ่ๆเก็บเข้าไปเลยค่ะ1 เซนครึ่งเพราะว่าคอเขาเป็นคอเหลี่ยมเนาะนี่ค่ะเก็บเลยเราจะปิดเกล็ดทุกส่วนตรงนี้แล้วก็คอก็จะแยกตะเข็บตรงนี้ก่อนนะคะจะแยกตะเข็บตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราจะได้วาดคอได้ง่ายขึ้นขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะนี่ค่ะนี่เลยเขาจะตัดตรงกลางออกไปก่อนนี่ค่ะเราจะได้วาดคอได้ง่ายขึ้นโค้งแขนได้สวยขึ้นเดี๋ยวเราค่อยเก็บกระดาษทีหลังนะคะนี่เลยรักแร้ด้วยนี่ค่ะให้เกล็ดเข้าออกไปข้างล่างอย่างนี้เราจะได้วาดคอได้ง่ายขึ้นนี่ค่ะนี่ค่ะตรงส่วนของเกล็ดไหลนะคะไหลให้เข้าตรงกันนะคะเส้นต่างๆเขาไม่ตรงกันไม่ต้องไปซีเรียสปล่อยเขาและสำคัญเส้นด้านบนให้ตรงนะคะสำคัญเส้นด้านบนเส้นนี้เส้นเดียวพอส่วนต่างๆช่างเขาแต่เราจะต้องให้เส้นดินสอตรงนี้ให้เสมอกันนะอย่าดึงเหลื่อมล้ำไปนะคะบ่าจะฟิตนะนี่ค่ะอันนี้เราจะแปลงคอเสื้อเหมือนในหน้าปกเลยนะคะเราจะแปลงเสื้อเหมือนหน้าปกเลยในส่วนของคอแล้วก็แขนนะคะจะแปลงเหมือนหน้าปกเลยปิดเลยคอด้วยนะคะปิดเข้ามาเลยค่ะตรงส่วนของคอกระดาษก็จะเหลื่อมล้ำมาตรงจุดนี้เห็นไหมตรงส่วนของตรงคอเราปิดกระดาษตรงด้านล่างของยอดอกตรงนี้ให้เขาเรียบก่อนนะคะทีนี้ส่วนด้านบนเขาจะไม่พอดีกันเพื่อนๆมือใหม่จะสงสัยแล้วเราจะทำยังไงด้านบนไม่เท่ากันอันนี้ปล่อยไปนะคะเราเอาแนวนี้เป็นเกณฑ์นะคะอันนี้เลยเห็นตรงนี้ไหมคะเนี่ยเขาจะล้ำมานะตีเส้นวางไม้บรรทัดให้ตรงมุมตรงนี้เลยเส้นขนานตรงริมกระดาษเราตรงนี้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมขีดตรงไปเลยพับเข้ามาตามเส้นดินสอที่เราขีดไม่งงนะไม่งงนะคะต่อมาเราจะมาวาดคอและแขนเสื้อตัวนี้ไม่ต้องไปทำแขนล้ำเพราะว่าเขามีระบายแต่งแขนที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยตรงนี้เราจะโค้งใหม่เขาไม่สวยนี่ไงเขาไม่สวยนะ
เอาชิ้นหลังมาวางนี่ค่ะเอาชิ้นหลังมาวางแบบนี้แขนตัวนี้เราจะคัดเส้นเพื่อที่จะใส่ระบายเกล็ดตัวนี้เราจะไม่ใช้แล้วที่ก้อยขีดให้ดูตอนแรกคือในกรณีที่แขนเราจะทำเป็นเสื้อแขนกุดปกติทั่วไปเราใช้คัดเส้นตรงนี้เย็บสวยโชว์ลงไปเลยแต่ตัวนี้เขาจะคัดเส้นก้อยก็เลยจะใช้วิธีปิดจากเส้นนี้1 เซนที่เราปิดตรงบ่า 0.75 ตรงบ่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นเส้นนี้นะคะอันนี้เราจะย้ายเส้นหาเส้นเกล็ดนะคะนี่ค่ะเห็นไหมหาเส้นเกล็ดนะนี่ค่ะไม่งงนะแล้วเราก็จะปิดเส้นนี้เราจะคัดเส้นไอ้เส้นนี้ในกรณีที่เราจะไม่ทำแบบเป็นคัดเส้นนะเราจะทำโชว์เกล็ดตรงนี้เราจะเย็บกิ้งออกไปใส่ผ้าเราเย็บโชว์ตรงเกล็ดเลยนะตรงนี้อันนี้เส้นนี้ไม่เอาแล้วนะเราจะใช้เส้นนี้แล้วพอเราปิดแล้วนะค่ะวงแขนตรงนี้ไม่สวยวงแขนตรงนี้ไม่สวยเราจะแต่งวงแขนใหม่นะคะเราจะแต่งวงแขนนี่ไงตรงแขนเขานะวาดเลยนะคะให้เขาสวยๆหน่อยแขนกุดนะแต่จะแต่งวงแขนให้สวยนี่ค่ะแต่งเลยนี่ค่ะจากเส้นไหลเข้ามาสักประมาณนิดนึงก็ได้ค่ะโค้งให้เขาสวยงามจากเส้นไหลเข้ามาประมาณนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีระบายคลุมอยู่แล้วนี่ค่ะขีดจากเส้นไหลเข้ามานิดนึงก็ได้นี่ค่ะอันนี้เป็นชิ้นหน้าในส่วนของรักแร้ตรงนี้เราโค้งแล้วเรียบร้อยขออนุญาตหมุนนะคะนี่ค่ะแล้วเรียบร้อยถึงเส้นนี้อันนี้โค้งสวยแล้วเนาะสวยละก้อยพอละสวยละถึงเส้นนี้เราก็มาแต่งใหม่ตัดออกไปนะคะชิ้นหน้าตรงจุดนี้เป็นคอเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะคอเหลี่ยมตรงนี้วัดจากเส้นคอออกมานะคะคอเขาจะกว้างนิดหนึ่งไหล่เราใช้เส้นนี้นะคะในส่วนของชิ้นหน้าเราวัดจากเส้นข้างคอออกมาเราจะดูความเหมาะสมของไหล่ตรงนี้จะต้องการใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้ก็ต้องการใหญ่ไหล่ตรงนี้จะกว้างอยู่ที่6 เซนหรือ7 เซนก็ได้นะคะตรงนี้จากเส้นที่เราขีดแขนแล้วเรียบร้อย7 เซนดูซิข้างคอตรงนี้วัดออกมาเท่าไหร่ก็คือครึ่งไหล่ครึ่งหนึ่งของไหล่นะนี่ค่ะครึ่งหนึ่งของไหล่ประมาณนี้หรือถ้าเพื่อนๆกลัวคอจะกว้างไปเราก็ไม่ต้องไปทำเหมือนในแบบนะคะเราวัดออกมาเลยสักประมาณ4-5 เซนประมาณนี้นี่คือคอนะคะเราสังเกตเวลาเราจะทำคอเหลี่ยมเราจะทำลึกเท่าไหร่ให้เราสังเกตตรงยอดอกเราตรงนี้ต้องการโป้ไหมวัดจากเส้นคอลงมานะคะ6 เซนตีเส้นฉากมันจะเป็นคอเหลี่ยมแบบเหลี่ยมเลยแล้ววางอย่างนี้เลยจากเส้นฉากวางจากมุมกระดาษตรงนี้นะคะจากมุมกระดาษตรงนี้นะนี่ค่ะวัดลงมา6 เซนจากเส้นตรงนี้วัดลงมา6 เซนนะคะวางมุมฉากนี่ค่ะขีดแบบนี้แล้วเราสังเกตนะคะจากจุดนี้เราวัดมาเท่าไหร่นี่ค่ะ4เราก็ตีเส้นนี่ค่ะจะเกิดได้เส้นคอเหลี่ยมแบบนี้ในส่วนของคอเหลี่ยมนะคะตรงไหล่เขาจะเชิดตรงนี้จะปรับลงมาครึ่งเซนจากจุดนี้วัดลงมาครึ่งเซนนะคะแล้วขีดเส้นปรับลงมาครึ่งเซนขีดเรียวหาเส้นหัวไหล่แบบนี้นะคะถ้าเราไม่ปรับคอเขาจะปะเงิบนะตรงนี้คอเหลี่ยมในด้านหน้าเราได้แล้วนะคะแล้วเรานำชิ้นหลังพับชิ้นหลังตรงไหล่นะคะมาวางทาบให้ตรงกันตรงเส้นคอตรงนี้ให้ตรงกันอันนี้คือแขนนะคะเราโค้งแขนก่อนในการทำแขนอันนี้แขนกุดนะอันนี้แขนนะคะตรงนี้คือเส้นคอวัดจากจุดนี้คือเส้นคอที่เราวาด
ตรงเส้นคอตรงนี้วัดว่ากี่เซนจากไหล่ตรงนี้นะคะเราวัดเลยจากเส้นคอด้านหน้ามาตรงนี้กี่เซนด้านหลังก็เท่ากันนะคะด้านหลังก็เท่ากันตรงคอด้านหลังเนี่ยก็จะแนะนำนะถ้าเราทำคอแหลมคอเหลี่ยมหน้าและเหลี่ยมหลังคอสี่เหลี่ยมแบบนี้กว้างๆอย่างเงี้ยถ้าเราทำชิ้นหลังเป็นเหลี่ยมด้วยปัญหาที่จะตามมาก็คือไหล่เสื้อเรามันจะหลุดมันจะทำให้เราใส่แล้วเรารำคาญมันจะทำให้หลุดแต่ถ้าเราไม่อยากให้เขาไหล่หลุดเราก็ทำเป็นคอกลมทำเป็นโค้งคอแบบนี้แต่ถ้าเราต้องการคอเหลี่ยมเหมือนเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหลังเราก็ขีดลงมาอย่างเงี้ยเราจะใช้วิธีก็คือเราจะต้องใช้ถักตัวหนอนตรงนี้เก็บเสื้อในเพื่อที่จะกระชับไม่ให้คอเข้าไหลไปไหลมานะคะอันนี้ทำได้2แบบอันนี้ก็จะบอกว่าจากเส้นคอวัดลงไปนะ4 เซนนะคะตรงนี้คอกว้างวัดจากเส้นคอลงไป4 เซนจะทำเป็นคอกลมก่อนนะคะขีดเป็นคอกลมให้ดูก่อนนะทำให้ดู2 คอนะคะเพื่อนๆวัดจากเส้นคอวัดลงไป4 เซนแล้วเราโค้งคอให้สวยนะคะแล้วเราก็วัดเป็นเส้นคอเหลี่ยมวัดจากเส้นคอตรงนี้ลงไป6 เซนอันนี้คือกรณีคอเหลี่ยมด้านหลังนะคะ6 เซนนะคะ6 เซนแล้วเราก็วัดเลยจากจุดนี้มาเท่าไหร่วัดจากเส้นกลางหลังมาหาเส้นคอตรงนี้ว่ากี่เซนเราก็เช็คเลยตรงนี้12 เซนเราก็วัดลงมา12 เซนนี่ค่ะเหมือนเดิมอย่างที่ก้อยบอกเอามุมฉากของไม้บรรทัดบางจากมุมกระดาษแบบนี้นี่ค่ะนี่ค่ะเราก็จะได้คอเหลี่ยมแบบนี้ชิ้นหลังเราก็ต้องปรับลงเหมือนกันในกรณีคอเหลี่ยมนะคะปรับจากเส้นคอลงไปกดเข้าลงไปครึ่งเซนนะคะอันนี้ในส่วนของคอเหลี่ยมนะกดจากตรงนี้ครึ่งเซนแล้วขีดหาเส้นรักแร้ในกรณีคอเหลี่ยมนะคะในกรณีคอเหลี่ยมหน้าและเหลี่ยมหลังจะต้องปรับทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังกันไม่ให้คอเปิดปะเงิบนี่ค่ะอันนี้ไม่งงเนาะนี่อ่ะเราจะได้คอเหลี่ยมเราจะได้คอเหลี่ยมแบบนี้เลยอันนี้ในส่วนของคอชิ้นหลังตรงเส้นนี้คอเหลี่ยมตัวนี้ด้านหลังคอกลมเราในกรณีที่เราจะเอาด้านหลังเป็นคอกลมเส้นนี้นะคะเพื่อนแต่ด้านหน้าเราจะใช้เส้นเดียวกันนะคะด้านหน้าเราจะใช้เส้นเดียวกันต่อมาในส่วนของระบายนะคะในส่วนของระบายที่เราจะแต่งเขาจะไม่ได้แต่งตรงคัดเส้นเขาจะไม่ได้แต่งตรงคัดเส้นเพื่อนๆเห็นไหมเขาจะแต่งอยู่ตรงข้างคัดเส้นตรงจุดยอดอกเราตรงนี้นะคะตรงจุดยอดอกเราตรงนี้เขาจะคัดเส้นมาหาเส้นตรงคอนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งขีดเลยค่ะแต่งทรงให้สวยนะนี่ค่ะหาเส้นคอแบบนี้เลยเห็นไหมนี่เลยนี่ค่ะเขาจะตัดต่อตรงนี้ชิ้นหลังก็เช่นกันอันนี้ในส่วนของที่เขาจะคัดเส้นสังเกตไหมคะมองเห็นไหมเขาจะคัดเส้นตรงนี้เพื่อเป็นเกล็ดอันนี้ก็คือในส่วนของชิ้นหลังเราขีดยาวลงไปเลยค่ะนี่ค่ะในส่วนของชิ้นหลังชิ้นหลังอ่ะเราไม่คัดเส้นก็ได้เราทำเป็นเกล็ดลอยก็ได้นะคะในส่วนของชิ้นหลังเราใช้เกล็ดนี้เลยเราไม่จำเป็นจะต้องคัดเส้นก็ได้ในส่วนของชิ้นหลังเพราะว่าเราปิดเกล็ดตรงนี้เรียบร้อยอันนี้ขีดให้ดูเป็นแนวเฉยๆคอเหลี่ยมสีแดงดูไว้นะคะดูก็จะขีดให้เป็นเส้นต่างเพื่อนๆจะได้มองเห็นอันนี้คือคอเสื้อนะนี่เลยตรงนี้จะเป็นคัดเส้นมองเห็นอยู่เนาะตรงด้านหน้าเขาเนี่ยคัดเส้นแต่ตรงที่เราจะตัดต่อระบายให้เราแบ่งครึ่งนะคะเพื่อนค่ะให้เราแบ่งครึ่งจากจุดไหลที่เราแต่งตรงนี้อันนี้คือเส้นไหลตัดออกไปเลยอันนี้คือรักแร้ที่เราเกาแล้วเรียบร้อยเราจะมาแต่งระบายตรงแซมระบายให้เราแบ่งครึ่งจากจุดนี้นะคะจากวัดจากคอมาหาเส้นรักแร้แบ่งครึ่งนี่ค่ะอันนี้6 เซนแบ่งครึ่งก็คือ3 เซน3 เซนแล้วก็ขีดตลอดแนวเลยนะคะจากคอตรงนี้มา3 เซนตลอดแนวเลยนี่ค่ะ3 เซนนี่ค่ะเราแต่งโค้งให้สวยนะคะนี่เลยคือเส้นที่เราจะตัดต่อเพื่อที่จะแต่งระบายนะคะนี่ค่ะ
เราแบ่งเขาให้สวยนะคะแบ่งให้สวยงามตรงจุดนี้แบ่งครึ่งนะคะวัดจากเส้นเอวเกล็ดตรงนี้คือเกล็ดทรงถูกต้องไหมตัดออกไปเลยนะเพื่อนๆจะได้ไม่งงอันนี้ตัดออกไปเลยนะนี่ค่ะคือเกล็ดทรงนี่ค่ะเราก็แบ่งครึ่งเลยจากจุดนี้มาเท่าไหร่เราแบ่งครึ่งให้สวยนะคะเราเกาเส้นให้สวยนะนี่ค่ะเราก็แบ่งครึ่งให้ทุกจุดเลยนี่ค่ะจากจุดนี้มาเท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งเลยนี่ค่ะแบ่งครึ่งแล้วเราค่อยโค้งนะคะนี่ค่ะเราโค้งตามสวดทรงของแพทเทิร์นของเราที่จะตัดต่อเพื่อที่จะแต่งใสระบายเสริมระบายตรงจุดนี้นะคะนี่ค่ะชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันจากเส้นนี้มาเท่าไหร่แบ่งครึ่งวัดมาแล้วแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาตรงนี้แบ่งครึ่งเส้นหลังเหมือนกันจากจุดนี้มาหาข้างเท่าไหร่เราแบ่งครึ่งนี่ค่ะจากจุดนี้มาแบ่งครึ่งขีดเส้นโค้งเส้นเพื่อที่จะแต่งเสริมระบายนะคะตรงจุดที่เราจะแต่งระบายคือจุดนี้เราตัดออกไปเลยเช็คก่อนนะคะวัดจากเส้นตัดต่อเอวผ่านไหลมาหาจุดนี้ว่ากี่นิ้วเช็คเลยก่อนที่เราจะแกะออกเช็คก่อนเลยตัวนี้30 นิ้วเราจดตัวเลขเอาไว้เราจะไปคำนวณผ้าตัดระบายนะคะการทำระบายตรงนี้เขาจะวางเป็นผ้าเฉลียงหรือผ้าตามแล้วแต่เราการรูดระบายนะคะถ้าเป็นผ้าหนาให้ใช้อยู่ที่2 เท่าเมื่อกี้ก้อยวัดจากจุดนี้นะผ่านมาหาถึงชิ้นหน้าอยู่ที่30 นิ้วทำ2ถ้าเป็นผ้าหนาจะทำอยู่ที่2 เท่าก็คือ60 นิ้วเราจะเผื่อผ้าตัดยื่นอยู่ที่60 นิ้วคือ2 เท่าในกรณีผ้าหนานะคะถ้าเป็นกรณีผ้าบางเราสามารถทำระบายรูดตรงนี้เข้าไปอยู่ที่3 เท่าคือนำจำนวนยาวของส่วนที่เราจะไปแต่งระบายนะคูณ3ในกรณีผ้าบางนะคะในกรณีผ้าหนาอยู่ที่2 เท่าหรืออาจจะไม่ถึง2 เท่าก็ได้เราให้คำนวณตามผ้าของเรานะคะตรงนี้การคำนวณผ้าเสร็จแล้วเกล็ดตรงนี้เราจะไปตัดคอออกแบบนี้นะคะในส่วนของชิ้นหลังตรงนี้เราจะต้องตัดแบบนี้เพราะว่าเราจะไปการแทรกระบายตรงตะเข็บข้างนะคะตัดออกไปเลยค่ะอย่าลืมพับเก็บตรงนี้ออกไปนะคะตรงปรับไหล่ที่เราปรับเข้าไปตรงที่เขาแหงนที่ก้อยบอกว่าปรับลงไปครึ่งนิ้วน่ะคอเหลี่ยมจำเป็นจะต้องปรับนะคะไม่ปรับไม่ได้นะคอจะแหงนนะคะอันนี้เดี๋ยวก็ตัดออกไปเลยตรงคัดเส้นนี่ค่ะเราคัดเส้นนี้เลยตัดออกไปตรงมุมของเขาไม่สวยตรงนี้เราแต่งนะคะเราแต่งใช้ไม้บรรทัดโค้งแต่งเลยนะคะนี่ค่ะเขามุมเห็นมุมนี้ไหมเห็นเขาเป็นมุมหักเนาะเนี่ยตรงนี้เราแต่งได้นี่ค่ะตัดออกไปมันขึ้นอยู่กับมือเรานะคะแล้วเราทำสัญลักษณ์เอาไว้ส่วนด้านบนนี่ค่ะของชิ้นหน้านี่เลยคออยู่ตรงนี้นี่เป็นชุดที่เข้ารูปพอดีตัวแบบสวยเลยอันนี้ให้ดูนะนี่ค่ะให้ดูก่อนชิ้นหน้าเสร็จแล้วต่อมาชิ้นหลังตัดออกไปเลยนะคะถ้าเราจะใช้เป็นคอกลมเราก็ใช้เส้นนี้นะถ้าเราจะใช้คอเหลี่ยมก็ตัดพับเก็บตรงนี้ออกไปด้านหลังก็จะไม่ตัดกระดาษออกไปนะเพราะว่าจะทำเป็นขอกลมไปด้วยนี่ค่ะชุดนี้ซิปหลังนะคะ
อันนี้กระดาษเวลาเราไปวางเขาจะงอนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ปัญหานะเราตบวางลงไปกับผ้าตรงนี้มันขึ้นมานิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเราก็กิ้งเก็บใส่ผ้าตรงนี้เลยนะคะในส่วนของชิ้นหลังนะคะจะเป็นการจะใส่ซิปนะคะจะใส่ซิปวัดเลยเอามาต่อกันก่อนสิเราจะคำนวณซิปการใส่ซิปของชุดนะคะให้วัดจากเส้นสะโพกจากเส้นเอวลงไป8 นิ้วก็จะติดอยู่ที่ประมาณเส้นสะโพกตรงนี้ถูกต้องไหมคะอันนี้คือซิปหลังเราจะติดซิปอยู่ตรงนี้นะคะเวลาเราไปตัดนะคะเพื่อนขาเดี๋ยวก็จะอธิบายตรงตัวเสื้อก่อนเวลาเราไปตัดนะอันนี้ชิ้นหลังชิ้นหน้าจะมีทั้งหมด3ชิ้นแบบนี้ชิ้นหน้าเราจะวางทบหน้าตรงกลางหน้าเราจะวางทบหน้าตรงนี้นะคะวางทบหน้าตรงส่วนของจุดนี้เราก็จะตัด2ชิ้นอันนี้คือชิ้นหน้าอันนี้เราก็จะตัด2ชิ้นเพื่อจะแซมระบายนะคะเราจะต้องต่อชิ้นหลังเราก็ตัดแบบปกติของเราก่อนนะคะในส่วนของชิ้นหน้าสมมติว่าเราคัดเส้นเย็บคัดเส้นตัดแล้วเย็บคัดเส้นเรียบร้อยตรงจุดของหน้าอกนะชิ้นหลังเราก็เย็บเสร็จแล้วเรียบร้อยเรานำไหล่ของชิ้นหลังมาต่อกันก่อนนะคะเราจะต่อกันแบบนี้ต่อตะเข็บกันก่อนนะคะในการเย็บนะต่อตะเข็บแบบนี้ต่อไหล่ก่อนในส่วนของตะเข็บข้างก็เช่นกันเราก็ต่อไหล่ไปก่อนนะคะต่อไหล่ไปก่อนแล้วเราก็มารูดระบายใส่ตรงนี้แล้วเราค่อยมาต่อตะเข็บผักไปแบบนี้นะคะอันนี้ไม่งงนะในส่วนของตัวเสื้อตัวด้านหน้าจะทบผ้านะคะอันนี้ไม่งงนะต่อมาในส่วนของด้านล่างของกางเกงเราจะทำกระเป๋านะคะเราจะทำกระเป๋าจากเส้นเอวในส่วนของกระเป๋าวัดลงมาเลยค่ะจากเส้นเอวประมาณ6 นิ้วนี่ค่ะวัดลงมาประมาณ6 นิ้ววัดเข้ามา1 นิ้วนะคะจากจุดนี้วัดเข้ามา1 นิ้วเราก็โค้งกระเป๋าตามชอบเราเลยเราอยากได้ให้รูปทรงลักษณะไหนมันขึ้นอยู่กับเรานะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งเลยนี่ค่ะขีดโค้งให้สวยนะนี่ค่ะแล้วก็ขีดแต่งก้นกระเป๋าเลยตามชอบนี่ค่ะเราวาดกระเป๋าก้นกระเป๋าจะไม่ให้ลึกถึงเส้นเป้านะคะจะไม่ให้ลึกถึงเส้นเป้านะคะวัดเลยเส้นเป้าขึ้นมานิดนึงนี่ค่ะแล้วเราก็โค้งเลยโค้งกระเป๋าเลยตามชอบของเรานี่ค่ะตามรูปกระเป๋าใหญ่เล็กขึ้นอยู่กับเรานะคะโค้งไปเลยนี่ค่ะกระเป๋าเราจะไม่ให้ติดตะเข็บข้างนะคะในส่วนของกระเป๋าในเวลาเราล้วงมันจะตรึงเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีสร้างแพทเทิร์นชุดจำสูตรชุดหมีนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆกดติดตามช่องไว้นะคะก้อยลงคลิปให้ดูทุกวันสวัสดีค่ะ